ออกมาอีหลาออกมาเอาเทออกมาเลยคือบอกแม่ล่ะออกมาเอาเดี๋ยวให้เบิ้งครับเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวใส่ถุงให้เบิ้งก่อนเนาะนี่เดี๋ยวสิปล่อยบางนี่เอาเทออกมาใส่ถุงให้เบิ้งก่อนอุ้ย2 ตัวอีหลีตัวละปะทูพี่ว่ามันละเว้าเรียนเอ้ยของแท้ตัวนี้ป้าตัวเขียนตายแต่อยู่เมืองลาวเมืองไทยบ่ค่อยพอเด้อนะครับนี่ป้าเป็นตาหักแท้กูสิปล่อยดีบ่เนาะบัดนี้เป็นตาเลี้ยงแท้เนาะบัดนี้โอ้ยเอาคอมเมนต์ให้ปล่อยบ่เอาปล่อยเอาเว้าแล้วเป็นเว้านะต้องปล่อยเนาะนี่อุ้ยมันเป็นตาหักอีหลีเด้อนี่เบิ่งใจเบิ่งนี่มันน่าจะเป็นผัวเมียกันนะคู่นึงนี่แถวนี้บ้านผมนี่กระรอกกระแตมันก็หลายอยู่ดอกกันนะปกติมันก็มาหากินบางไม้อยู่แถวนี้อยู่เอาปล่อยเด้อครับปล่อยเอาปล่อยไปละครับเอาเดี๋ยวให้เบิ่งพูนไปละครับเอาไปละครับพูนขึ้นไปแล้วเด้อพูนปลายหมากแล้วพูนเอาโอ้ยอยู่ในโหลคักโพดไปละครับ2 ตัวหนึ่งขึ้นปลายหมากครับอีกตัวหนึ่งครับขึ้นปลายกล้วยบาทนี่ใส่ละบาทนี่เอาเดี๋ยวนำให้เบิ่งนะครับสงสัยเพิ่นอยู่ในนี่โดนครับบางหน่อยเด้อครับบางหน่อยยังบ่ใหญ่ปานใดเอาไปอีหลาไปออกลูกออกเต้าเด้อมื่นใบกล้วยตกตายนะแม่ไปแล้วพุ่นไปแล้วโอ้กล้วยผมกำลังออกเครือครับพี่ปีบักใหญ่เลยเอาไปอีหลาไปหากินเด้อพุ่นครับพุ่นอีกตัวหนึ่งพุ่นอยู่ปลายหมากพุ่นเอาตัวนี้มื่นใบกล้วยพุ่นฟาดต่ำลงพุ่นไปแล้วไปอีหลาไปขึ้นกกพร้าวพี่นะไปใส่น้อบาทนี่เอาเข้าป่าเข้าดงไปแล้วเดี๋ยวจับไปไว้เป็นครูมันนะครับใช่ละตัวนั้นขึ้นต้นหมากนะครับเดี๋ยวไปไว้ต้นหมากบางแบบงามเลยขึ้นบ่เอาไปยีลาไปนี่ขึ้นเอาขึ้นต้นเผาไปแล้วครับหุ่นเด้อไปแล้วขึ้นต้นเผาไปนิบเลยครับ2 ตัวเอาไปบ่กินดอกขมคือสิตายนี่เห็นบ่หั่งต่อบ้านผมปล่อยห่างเลยผมบ่กินมันเด้อครับถือว่าเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติเนาะอย่าพากันกินหลายจงมันไว้บังนะครับบ้านผมหมากหลายจักหน่อยเด้อนะครับผู้ใดอยากเขี่ยวหมากคุณกำลังเฮิมคุณใบเข่าเนี่ยโอ้ยกำลังแสบปลูกเกษตรครับบ้านผมพุ่นว่ากันเขาปลูกบอกปลูกโม่เขาปลูกดอกก็ปลูกบอกกระทกโลกปลูกง่ายที่ตกโลก เอาปล่อยให้แล้วเรียบร้อยครับบ่มีขึ้นปลายไม้ไปแล้วเอาเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเลยครับว่าซื้อมาจากไสไปเลยไปเบิ่งไปเพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า
ให้ว่าข่อยและเจ้าสนองเถ่าชั่วชีวันย่ามกินข้าวให้ผัวแพงนั้นกินก่อนเหลือกระดูกและกางเมียนั่นจังค่อยเล่มไว้บรรยากาศตลาดตะลี่วิถีอีสานบ้านเฮานะครับวันนี้อยู่ที่ตลาดจุ่มจนห้วยไฟพัฒนาตำบลห้วยไฟอำเภอตระการพืชผลลอยต่อสีเมืองใหม่นะครับบรรยากาศเช้านี่บ่เลอบ่เตะทะเลทะเลหนาวเสยโอ้ยสิหนีก็บ่หนีสิแรงก็บ่แรงสิหนาวก็บ่หนาวมื้อนี้หนาวมาแล้วนะครับจักเป็นแนวใดดอกฤดูกาลก็ได้เอาหนาวก็ใส่เสื้อแขนยาวครับร้อนก็ถอดเดี๋ยวพาไปชมอาหารอีสานบ้านเฮานะครับพื้นบ้านแม่เรากำลังขายอยู่พี่ใหม่ๆสดๆเลยนะครับช่วงนี้บักขามกำลังโลนล่มมานะครับพอได้แก่พอได้ปอกบ้านพี่ครับบักม่วงแผ่นยังเหลืออยู่เด้อนะครับบักม่วงแผ่น นี่กระบอง ฮะ แน่ออยไฟ ม่วงแผ่นบ่ บอแมน โอ้ว่าผิดครับอีกกระบองครับโอ้ยเกือบมันไปบายเขาบักฮวงนะครับบักฮวงฮวงท่องว่าสั่น2 หน่วยหลายๆมากนะครับร้านนี้นะครับขายคือเก่าครับขายคือเก่าของสูงของในหู้ครับมีทั้งนกมีทั้งหนูพี่ครับของใต้ดินครับกับพงกับปูพี่ครับอิหยังแล้วนะจักบาทบางอ่ะเอาจะเอาได้นี่เอามาเอาศาสตร์หนึ่งกับพ่อนะครับบ้านเฮาพ่อบางเด้อนี่ซื้อย่ายแล้วเรานะครับนี่2 ตัวแล้วเสียไปปล่อยแน่ๆบ่ให้เบิดซะบ่ฮะให้ยังไงมันสิบ่กัดขาดบ่ย่ายบางแท้อยู่อะไรย่ายวันเปิดออกอีกเกียร์ดังวิ่งเด้จังนั้นเขาจะเบิ่งไปหลายคนเลยนี่บางแท้2 ตัวบ่แม่บ้านไหนแม่อยู่บ้านไหนบ่เฮ็ดจังได๋คือเอาอะไรสู้เอาติบ่ผมซื้อบางน้ำแม่มันเด้อ2 ตัวนี่เอาเป็นพยานผมสิเอาไปปล่อยพักอ้อมทางไหนหนอพักใส่ละย่ายเขาต้องเฮ็ดจังไหนจังสิอ้อมใส่โอ้บ่กับปูเด้อครับกับปูเอ้าอยากเบิ่งบางป่ะนะให้เบิ่งน้ำแนวว่าซั่นเอ้าให้เบิ่ง5 บาทเด้อค่าเบิ่ง2 ตัวข้างแท้กันบ่จ้าง เดียวกันใครหนาแล้วเดี๋ยวนี้ถ้ามันเป็นอีกเกียร์ดังนี่ก็จะมาช่วงนะอากาศเสาร์นี้เย็นๆนะครับโอ้ได้โอกาสเลยเสาร์นี้อากาศดีๆแนวนี้นะครับคลิกแวบนะครับมาคือเก่านะครับเขากีอากาศหนาวแนวนี้นะเขาทาเลยที่เดียวปานเรือพาพี่น้องย่างเลาะมาทั้งผีจักหน่อยหนึ่งนะครับโอ้ยมาแล้วครับร่างการงานบักทัว3 โลลอยครับทั่วดินตรงกว่าทั่วดินกันไม่ขาแล้วนะครับ3 โลลอยครับพอได้ต้มอยู่ตึงๆไงๆเลยครับทัวตึงก็ทัวกับไม่ขานี่แหละบางว่าสันปลาแก้วได้ครับปลาแก้วปลาเขื่อน20 บาท50 บาทนะครับบัวปลาซื้อปลาดุกพิเศษเลยครับมื้อนี้โลจักบาทแม่ค่า65 บาทนะครับแถมเงียงพร้อมนะครับซื้อปลานิ่นขันบ่คั่วกับแถมขี่ไปเลยนะครับเครื่องจักสานมาเต็มครับตั้งพี่อ้อมแอมตะแลมอ้อมแอมมาตั้งพี่นะครับเขาคักเขาเนี่ยครับแม่นหยังดอกใช่นี่ย่ายเราถามมันเป็นหยังถ่ายกล้องติถ่ายไปเห็นถ่ายไปให้ผู้บ่าวเบิ่งไว้เนาะอาหารผู้สูงวัยเด้อนะครับอาหารเสริมแนวเขียวแนวยำเด่นของเราหมากผู้ซีเสียดสายสีสายถูสายสูบนี่นะครับยาสูบมาพร้อมปูนนะครับบ่มีแต่หินกับทรายปูนมาแล้ว คนหน้าตาคนขาย ยิ้มแย้มดีขนาดเลย
โตล่มหนาวขายหมากขายยังไงหมาก โลละ70บาทตัวบวชหน่วยหนึงบ่ขายวะเครื่องหน่วยบ่ขายวะเปียงหนึง ขายแต่เปียงหนึงเลยของใส่มีเด้อนะครับพ่อใหญ่ละมาคือเก่านะครับนี่ มาแล้วลูกคุม อยู่ไสนกขุม นี่เด้อพี่ กุ้งแม่น้ำนะครับ กันกระบางนี่โอ้ย แดงๆนี่กุ้งแม่น้ำมูล บางเบิดแล้วลาบนก ขี่ปลาหัวปลาพี่นกอีหยังก็ ลูกคุม คุมมีหลีอยู่บ่ ผมมีนี้แล้วครับนี่รบคนให้แล้วแล้วครับนี่ นกคุมครับนกคุมบ่คุมแล้วว่าคุมก็เสียแล้ว ลาบที่กระบางนี่เป็นลาบบางเบิดแล้ว ขมเป็นคมเอาให้เบิ่งจังหน่อยนกคุมบ่ผิดกฎหมายเด้อครับนกคุมนี่ แม่นพิษแต่มันแซ่บหลายติครับ พิษแต่นก ลาบบางหั่น ผิดแต่นกแต่ พี่หมูช่างเขียนเจ้าเรียนออกไปเรียนให้ไรบ่ได้เงินค่าน้ำมันโดน อันซอยเดี๋ยวซอยนกแต่จะบาก่อนนะนกคุม ซอยลูกแต่เป็นความทางเขียนสายโรงเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนย้อนบ่มีเงินเติมน้ำมันแม่บ่อยู่ โอ้ไข่แน่ซั่นนึกว่าบินความลงสีติ บ่ได้เสียมันก็ราคาซอยเดียว ว่ากังใกล้ๆโฮมพอกนี่เด้อพ่อใหญ่ขายนกขุม ขายลูกคุมก็ขายบางอยู่แถวนี้ บ้างเจ้าอยู่บ่นี่ แม่นจะซื้อมาตลาดกันบ่ เออ มันซื้อแต่นี่เขาก็ไปขายอยู่หั่นเนาะ ว่างหันทำไมว่างนี้เป็นว่างนี้ แม่น มาหลายบางเลยเนาะบ้านเฮามากินครับ ใส่ขี้เหล็กก็ดี แกง กินแล้วไม่เกิน2 นาที มาคือเก่าเด้อนะครับ พี่น้อง ตรงบริเวณนั้น ธุรกิจการบินมาเต็มเลย ไป20 บาท มาเต็มล่ำเลยนะครับลงเครื่องใหม่ๆธุรกิจการบินนะครับเพราะว่าสิเป็นแม่งกินนู่นแม่งกระจักกระจันนะครับพุ่นละบินมาจากต่างประเทศเลย ลงเครื่องยังอุ่นๆอยู่ครับหนาวแน่กับคนยืนนี่แหละ กันได้ทุกชนิด หรือว่าจะเป็นทางอุ่นนะครับความข้อกาไง ไปแล้ว เอาผ้าไปชม มันหอมเป็นวันได้กลิ่นบินมาต่อไหมครับ ขัดมาหายเลยตัวหน่อยว่าขายครับ เล็กๆไม่ใหญ่ ๆ เราทำนะครับข้อกาอย่างเดียวเลยอร่อยครับดำๆนี่มันไม่ได้บักขามนะครับกินโน่นไว้ต่อยเลย เพียงขั้นโรยยา อุ้ยโผดโผ หรือปุ๋ยของมด โอ้ยกับปอม ทีเดียวครับแล้ว อาหารทะเลครับ กินได้หลายจังมาเป็นไอโอดีนปลาทูหอยยังมีคือเก่าเด้อนะครับ หอยทั้งงุ่มทั้งหงายทั้งเหนียบทั้งเต็งเครียดครับเครียด ซองเข้าไปใกล้ เครียดน้อยครับเครียดน้อย ๆไม่ง่ายหมดไว้ ชั้นสูงก็มีครับอาหารชั้นสูงเฮา ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษครับ แล้วมันอยู่คนใหม่เนาะ ใครอันกินนู่นเฮ็ดหยังแม่นี่ โอ้เฮ็ดนางฝัง บ่มันคือเป็นกุจุกกระจิกจังซี่ เขาปลูกเอา เฮ็ดนางฟ้านะครับบ่ทันตึงแล้วเอามาขี้เหล็กข้าวคั่วบักพริกเฮ็ดใหญ่ๆใหญ่ๆอยู่นะครับ อย่าง เอียนน้องสาเด้ออุ้ยของแท้มีไงสอนจักบาทแล้วแม่ ถ้าว่าเขาไรก่อน 200เอียนกระปูผักกระแยงสีแดงๆมะละขมมีอยู่เด้อครับไข่มดแดงแมงกีซ่อนแม่เป่งอาหารเหลาของสูงครับบ่ได้กินง่ายเด้อแม่มันก่อยข้อว่าสิได้กิน แต่ว่าตัวนั้นไปไต่เอา มีแต่สากโคกเยอะสากก็ขาย พวกไก่เอ็ดอยู่บ่ได้เอามาพวกมัน มี นะ แต่สาก สาก โอ้ย เบิดเปลี่ยนพวกเปลี่ยนสากเป็นเบิดยิงตาลูกใส่ของตา บักหน่อยทั้งทีครับบรรยากาศเสาร์นี้ลมแห้งจักหน่อยหนึ่งนะครับแตะวันไม่ขาดไม่ขายกับสู่ครับหนาเนียนเฮ็ดเอียดเลียดเลย คนมาซื้อเคยขายได้ก็มาขายคือเก่านะครับปลาดุกครับคั่วให้แล้วครับปลานิ่นคั่วให้น้ำยกเว้นจักจันเราบ่คั่วเว้ยคั่วให้น้ำเนี้ยจักจันเอาเขียวแค่นี้มีคือเก่าเด้อนะครับสันสูงจักจันแล้วเรามาคั่วนี่แหละซื้อแล้วก็คั่วให้น้ำคั่วจักจันให้น้ำเนี่ยจักถุงนี่เอาขี้เอาเปียวไก่หมูไม่สดๆครับคุณกำลังสังหารโหดอยู่ต่ำๆอยู่ซับให้พร้อมนะลูกหลานมาโตล่มแตะเสานะหมูครับ
บ่อยากได้สดอยากได้ย่างก็มีอยู่ข้างกันเลยรองเท้าครับรองเท้าพัสรอนตาดาวเทียมใช้นานเป็นปีทนทานน้ำหนักก็เบาราคาก็เยาวกว่ากันสีสันมากมายรองเท้าฟองน้ เอาบางนะหัวหน้า ำตาดาวเทียมนี่บอก นี่ดิ นี่บาง นี่หอดบางมานำ ยังนี่ บาง โอ้ บ่ถอดไปจักแมนบ่แมน มันอยู่ในกระบอกวะ อยากได้เล่าให้เบิดนี่บ่แม่นบ่ได้เปิดเบิ่งซ้ำเป็นหนูสิ่งยังได้บ่นี่ แล้วว่าบางกับบางจักแมนบ่แมนมันหนูสิ่งก็ต้องเอาตัว สนจิตสนใจยกมือดักควักมือเรียนกันเลยนะครับเสื้อแตงโม ไล่เขา แตงโมเสร็จปากหน้าปากสนจิตสนใจ อากาศกำลังดีเลยครับมื้อนี้เย็นสบายขนาดมันอยู่นิวซีแลนด์นะครับ มือเจ้าของเลยเด้อ โอ้ยบรรยากาศร้านนี่ บังเขาหลามเลยครับ ของแท้เลยนะครับบ่ได้ต้มหายเผาแท้เลย ของแถวเขาแถว เนี่ยเผาจังได๋คือบ่ใหม่พ่อใหญ่ อบเอาตัวครับ อบ อบใส่ถัง อบใส่ถัง เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง โอ้บ่ข้าวหลามอบเด้อเขาบ่เผาอย่างนี้ อบผ่านนี่แหละครับ โอ้เฮ็ดดีแข็งเปิดให้เบิ่งพร้อมว่าสัตว์ห่วยอบเอาบ่เยอะนี่ไม่คือท่านสมัยปานไก่แต่อบหอดข้าวหลามเอาวันนี้เบิ่งเด้อครับนี่ นี่ครับ โอ้การอบเอามันก็เลยเฮ็ดให้ไม้ไผ่บ่ใหม่ บ่ใหม่พอดีครับ โอ้ใหม่พอดีแล้วก็หอมนำ หอมน้ำครับ ป่ะพ่อใหญ่อยู่บ้านใด บ้านสำลูกไงแบบวิดีโอก็มี ฝากเบอร์มานำเบอร์ โอ้ยเบอร์บ่ ครับสิไปเบิ่งตอนจะเผาสิไปเบิ่งหอด เบอ เพื่อ ร์จื้อบ่ได้ โอ้ยสำโรงใหญ่ตำบลใด ตำบลสำโรงนะครับ อำเภอ ห้ามสูง บ้านสำโรงใหญ่ แม่น พ่อใหญ่ซื้อหยัง พ่อใหญ่จอย สิไปทายได้อยู่บ่ ทายได้เดี๋ยวเมียผมก็มานี่ บ่แล้วสิไปทายถังตอนอบ ได้อยู่ครับ ขวัญตรวจอยู่เด้อนะครับ มาว่าดีนะ ต้ม บ่ ลาบไม่ไหม้สินไม่ไหม้ครับ เลือดไม่ไหม้พี่ถ้าบ่พ่อเดี๋ยวสิเอาน้ำมูนี่เลือดก็ได้ ขายผักน้ำ บรรยากาศค้าขายในวัดเสาร์นี้นะครับแม่ค้าค่อนข้างจะหลายเลยทีเดียวเอาเดี๋ยวให้พระไปก่อนวัดยังก่อนแม่นี่ วัดห้วยฝ้าย วัดบ้านห้วยฝายนั่นล่ะนะครับพี่น้องขายอยู่ในวัด มาบ่ถือกับปักหมุดวัดบ้านห้วยฝายหรือว่าปักหมุดตลาดนัดโคกระบือห้วยฝายพัฒนาก็ได้นะครับอยู่น้ำกันทุกเสาร์วันเสาร์เด้อนะครับตลาดตะลี่เพิ่นนี่ของซื้อไปกินโหลดนะครับกินน้ำทางก็ได้กินอยู่เฮือนก็ได้กินอยู่ทงก็ดีพักน้ำพักเนิ้มก็มีนะครับคุณได้เมื่อแล้วนะครับ ของคนดูพักน้ำครับพักน้ำขายจากไหนล่ะแม่พักน้ำ มันละ10 บาทมันละ10 บาทค่ะ เวลากินมันน้ำมันดิปักปากอยู่วะ บ่ปากค่ะบ่ปาก มัดละ10 บาทนะครับ มันละ10 บาทค่ะ กินกับหยังยังดีแซ่บ แซ่บเบิดทุกอย่างค่ะว่าแต่ลวกแล้ว โอ้ยปันคือกันปันมักกระเดาเถอะเนาะแซ่บพวกตะลวก ว่าแต่ลวกแซ่บเบิดทุกอย่าง แดดกำลังมาครับอากาศก็เย็นพอดีมันครับมันกำลังเลือกอยู่นี่มันทุกอันมันทุกหัว มันบักหมูของกินเหรียญทั้งปีเดอร์นะครับเฟรนช์ฟรายไก่เขยา ได้ถามได้จ้า กิฟช็อปทั่วไปนะครับเลือกได้ถามได้จักสิถามว่าจังไหนดี ถามว่าอันไหนเหมาะสมมันงามบ่งาม งามทุกอันเพิ่นมาขายกิฟช็อปนะครับของสวยๆงามๆเทิบๆร้านมากกับเป็นพวกขายเป็นคูนะครับขนมคูสายกิ่มสายงัดซิมได้นะครับขนมครกขนมไทยๆเป็ดตุ๋นครับสร้างพี่ กะเพราค่ะ กับเผามีไข่ดาวบ่ต้องควันกินโลดโอ้ยกับคู่หน่อยที่งามเด้อเนาะกับคู่หน่อยเด้อนะครับคู่จักบาทพ่อใหญ่กับคู่หน่อย คู่อร่อยครับ คู่ละร้อยเด้อครับกับคู่หน่อยงามๆใส่น้ำได้ ใส่เงินได้ใส่หยังก็ได้ว่าจะใส่หลุมแต่ว่าจะไปใส่สร้างใส่สร้างนะโยพ่อใหญ่ ได้สั่งยางครับ โอ้ย ยางเตยหน่อย น้องก็ไวจนได้บักน้ำเต้าหน่วยหนึ่งบักพริกแห้ง3 ถุงผักลำขมมัดหนึ่งบักทั่ว5 ก
บักแฝงหน่อยสองคู่สองหาบใส่ไม่ข้าน ไม่คาดว่ามีครับพอดี พ่อใหญ่อยู่บ้านใด ยืดกันก็ครับ ดอนกอโอ้เอาอุดหนุนพ่อใหญ่เลยเด้อคู่เรางามเด้อนั่นทั้งพี่นะครับเลไลประคอกั่งหน่อยถุงจักบาทประคอถุงละ50ผู้ใดมักปนมักออมเด้อ ตาหน้าสูบสาเองค่ะ ปลานาปลาตาสูบสานะครับ ตัวใหญ่นั้นไม่ใส่จะกินเบิดเด้อ ก็จะมาร้อย เขาจะเอามาร้อยเลยแต่ตัวหน่อยว่าซั่นโอ้ย น้ำยาขับ20 บาท50นะคะเด้อ มาเอาขาวหลามไปซีมเด้อบ่ให้ซื้อเด้ ฮะ เจ้าน่ะบ่ให้ซื้อใช้ซีมอยู่นี่มันขายอันเรามาแล้วนี่เมียเคย สร้างว่าเถอะไม่บ้านขอเบอร์โทรนำเนี่ย ค่ะ เบอร์โทร 099 438 3946 ค่ะ สิไปทายถ้ำมังคลามเด้อ โอ้ ขอเบอร์โทรนี่ เคยเฮ็ดกลางคืนนี่ ต้องขึ้นบรรยากาศของขายนะครับทั้งพี่ห่อนโรตรีนะครับทางพี่ต้องบีมากคือเก่านะครับสวัสดีกาเดี๋ยวครับอาหารทะเลเราไปแข้งปูดาวแนวดองย่ำเบ็ดเสร็จเฮ็ดให้ทุกอย่างยกเว้นกินข้าวปุ้นมีนะครับน้ำมีเต็มคาราเบลเลย ให้มาจากเรื่องโทรศัพท์เลยเนาะ จักบาทจ้าข้าวปุ้น ก็จะหาได้ เมาร่วมคน ทั่วไปได้ครับเอาว่าเปิดในหัวมันไงพอ ร่วมคนแพงอยู่บ่ แค่จ้ะ แพงก็ แค่ ซื้อ เติมยอด บ่ร่วมคนแพงเติบเด้อนะครับ อยู่กับร้านน้องบีนี่น้ำกันนะครับนี่แถวยาวเหยียดเลยครับ หาเลขไหนบ่พอมา4แยกนี่ครับ สายเดาสายแท่งใครมักแท่งจัดเลยครับ ภาคหลังก็อยากคือบ่ไหว ใหญ่เรามาขายกระติบเขาวหนูกระแตบ่แม่กระแต3ศพบักพริกโอ้ยมากินเหี่ยวกับแท้น้อฮะ 10 บาทปีโน่นเว้น ปีพักนายกคือเหี่ยวใช่ไหม ไปในบักพริกนี่ นั่น โอ้ มีคนอุดหนุนเราอยู่ต่อของธรรมชาติ เฮ็ดแซ่บเด้อน้ำประกันเด้อ เขียด ย้ายไปคุบมาบ่เดี๋ยวคือคุบท่าน ผักอีโถกก็มี ตัวขู่ในผักอีโถกบ่แม่น ผักอีหยังแม่นี่ ผักอีหุ่ม ผักอีหุ่มโอ้ย สายปลูกมีเด้อพุ่นบักฮวงบักพริกตะไคร้เอา อีหยังฉันน้ำเจ้าอยู่ในถุง บางปลาบ่มีเกล็ดครับทั้ง ปลายังล่ะ ปลาท่องโกบ่ขายตัวเดียวครับ ขายเป็นคู่วัยรุ่นนะครับอุดหนุน ขายกระดูก นุ่มครับนุ่ม อยากใบอยากกินนุ่มมีครับนุ่ม ยังอยู่เขาบ้าง บางบาง เนื้อครับเนื้อทั้งพี่ซื้อเป็นโตบ่มีเงินพอซื้อเป็นเนื้อก็ได้ครับงัว โอ้ยคือพอเราอยู่ก็ไป ของขายพื้นบ้านนะครับ อย่างละหย่อมละแหยำตำรวจจับแล้วย่ายนี่ นี่ตำรวจจับนี่ สายเท่า ธุรกิจสายเท่า พักติ้วไข่มุดแดง พักกระแยงหน้า บักเขือกระปูปลาคอเถ่าตัวหนึ่งอีหยังล่ะนี่ปลาดุกทงผู้ โอ้ยใส่มาอย่างละอันนี่เด้อครับบ้านๆหายังใดเก่าอันนั้นละมากระปูก็ได้ซ้ำนี่แหละปูถุงเดียวก็คักแล้วเท่าก็มีผักกาดกับถุงเดียวเอามาอย่างละอย่างโอ้สลัดมะม่วงไข่มุดแรงผักติ๋วงามนะครับนี่เครื่องจักสารก็มีคือกันสายดูใหญ่เล่ามากคือเก่าเด้อเปลี่ยนฝั่งของปลาครับของปลาอีหยังอะไรเนี่ยของปลาอย่าฆ่าครับของปลาอีหยังอะไรอยู่ในกรงนี่ใหญ่เอากระแตเด้อครับกระแตบักโม่เอียนหน้าบักพริกทงนกประหลาดตัวหนึ่งธุรกิจตู้ห่าวอันก็มีเด้อนะครับ
ของเท่าๆเพิ่นมาประจำนะครับเอื้อยเฮาแต่ตะจิหามาได้ ของจะไหนล่ะ20 บาท โอ้ยเท่างามเด้อเท่างาม เข้าง่ายมาก แม่นแม่เป็นตลาบแซ่บเอาใส่บักเขือคืนนั่นมาคือเก่านะครับ ธุรกิจทางน้ำนะครับ ธุรกิจทางน้ำครับปลาจาระเม็ด60ปลาจีนปลาปึงปลาตะเพียนเด้อครับโอ้ใหญ่ๆปลาใหญ่คนขายก็ใหญ่โอ้ยขายดีแห้งร้านนี้ลูกค้าเขาว่าถึงเลยครับญาติกันสมโลละ10 บาทนะครับบักสมนาโหดได้ยังหน่อยจะขายถือพ่อค้านะครับ 10 บาทกำลังเงินอยู่เอาพอได้กินทงอยู่ดอกองุ่นก็มีครับทั้งทีร้านเราขายผลไม้ถือจังหน่อยนะครับแต่ว่าหน้าตาเขาจะโหดจังหน่อยพ่อค้าหน้าโหดแต่ว่าขายถือคนลูกค้านะครับโตร่มหนาวมาเลยสตรอเบอรี่วะนะป๊อดตัวยางคักเลยบรรยากาศซอยนี้นะครับผักสังอ่างหยามาเต็มคาราเบลปลาแม่น้ำเด้อนะครับปลาโจกปลาปลากดคางบ้านเท่ากันว่าปลาเครื่องนะครับปลาโจกมาหลายจังหน่อยว่าอยากได้โตอยากได้ตะหัวก็มีกุ้งมูนมีเด้อครับผุนแดงๆผุนสดก็มี1ให้เรียบร้อยกับมีปลาเอียบให้พร้อมก็มีแล้วครบเลยฟังตรงข้ามนะครับลูกสาวงามๆนี่ดักแด่มาแรงปีเดอร์นะครับกำลังโตล่มหนาวอยู่เพ่งแบบอยู่สุกแล้วครับสุกแล้วซุปหน่อไม้ซุปบักมี่ซุปท่องก็มีป่ะ ซุปทองยังไม่มีค่ะ เขาต้มมุกบักเขือคืนกุ้ยช่ายครับทั้งทีกำลังทอดกำลังจิ้มธุรกิจสายการบินนะครับยังพอมีหลงเหลืออยู่เด้อนะครับสำหรับพี่น้องมักประเภทนี้นะครับครัวแซ่บก้อยดีนี่นะครับพินแอร์โฮสเตสรอบริการที่บ้านไหนน้อง อยู่โพสีจ้ะ โพสีเด้ โพสีพี่บุญ โอ้ตำบลโพสีอำเภอพี่บุญนะครับมาขายธุรกิจการบินจักรจันทร์นะครับพ่ได้ขายอยู่วะน้อง จ้าค่ะเลย บ่มันยังมีชีวิตบ่ ยังไตอยู่ค่ะ มันห้องว่าจังได ตัวจ้า คอยว่าจะสิว่างานจักจันเด้อนะครับไปแล้วป้ายเปื่อยล่มมาธุรกิจทางน้ำครับทางพี่ปลาครับปลาโอ้ยังระยุกตานั่นพ้นละงองโอ้หมาไม่ได้ขายมันมานำขายทั้งอากาศขายทั้งน้ำนะครับทั้งพี่สั่นสูงก็มีในน้ำกับพร้อมบักบวบครับบักบวบฮะสัตว์สงวนบังขลามบางเจ้าตัวอยู่ไหน สอง เจ้าได้ไปหน่อย 240จักแมนบ่แมนดอกเกียร์ดังวีกยังได้บุญนี่บ่ฮู้ แฟนพอสารที่คือบักปลา ของสูงครับผลไม้ชั้นสูงปลอดสารบ่ได้กินง่ายๆเด้อ ใต้ดินก็มี ใต้ดินก็มีครับ สั้นสูงก็มีใต้ดิน เอียนเถา2ตัวที่บักตาลครับบักตาลบ่ทันแก่ครับแก่แน่กับคนขายนี่ล่ะนี่ คนขายกับพวกแกเป็น คนขายก็บ่แก่มันได้ มันยำได้เยอะ เพราะกึดๆเนี่ย คุณครู่มาคือเก่านะครับ เสื้อผ้ามือสองของข่อยเองนะครับพอได้ขายอยู่บ่จ้าลมหนาวมาอีกแล้วนะครับ คุณครู่โรงเรียนยังก็เอือดใหญ่พิทยานะครับเพิ่นมาขายพวกเสื้อผ้ามือสองของเพิ่นมัน6ตู้แล้วนะครับ เริ่มต้นราคายุติธรรมนะครับ1,000บ่ขาย100ก็บ่ขายครับขาย10 บาท20 บาทมาทุกนัด ก็คือนาคา
นี่แหละครับมันมาทรงๆที่แบบว่าใครเสื้อผ้านั่งเหงาๆอยู่ผู้เดียว ไก่สงกรานต์แล้วนะครับ ทั้งผีดินสอพองเด้อบ่แม่นน้ำตาลปีบ ตามบีบ โอ้ยปีนะครับมาคือเก่าพักบ้านเฮานะครับปลอดสารไรมาแตะบักเขือพุ่นล่ะ เขาได้เบอร์รี่เขากล่องเขากาม เขากล่องเขากำเขาไล่เบอร์ดี้ ผักสลัดจากสวนล้วนๆเลยค่ะ นั่น สวนบ้านเฮา มีหยังเก่ามาขายนะครับ ธุรกิจผิดกฎหมายก็มีนะครับสายเท่า สลัด มาเด้อตำรวจมาจับ สลัดเจ้าให้ นี่ครับนี่ลุงน้องตู้ห่าวผู้หนึง ได้ยินบอก ลุงน้องตู้ห่าวอ่ะตู้หยัง ตอบแล้วนิดเดียว ตู้ ไปเอานาคอยแน่บ้านคอยสิได้มาซื้อผักคอย ธุรกิจสายเท่าทายเอานาคอยเนี่ยว่าซั่นเอาทายเอานาคอยเนี่ย เอาหนู เอาหุ่นน้ำอยู่บ่ปลอดสารเด้อ เมนูนะคะ เบิ่งหุ่น บางคุณสมบูรณ์กินของกล่องนะคะแม่สุขภาพ แม่ใหญ่เฮางุ้มงัวขายอันบักพริกผงกับข้าวคั่ว ตัวด้วยจ้าซื้อสารจ้า เขียดมีหอยมีกำลังงัดไงออกมา จ้า สมอีหยังหมูนี่ขี้เล็กบ่ กิเล็กจ้ากิเล็กอ้อมจ้าบอกน้อยนี่จ้ากิเล็กบอกน้อยหน่วยกินเขียว คือบ่ออมมาอันเรียบร้อยเด้อซั่นน่ะ อ้อมมาแสบเลยเนาะแสบได้แม่เฮ็ดแนวกิน นั่นโอ้ เป็นตั้งเว้าเด้อ้อมบอกน้อยใจกิเล็กเพิ่ม เทิบมาร้านนี้นะครับร้านปลาแห้งร้านย่างผึ่งเครียดครับเครียดนี่กำลังอาละวาดเด้อครับช่วงนี้กำลังออกหลายจังหน่อย ขายดีค่ะแกงกระแทก ปลาแห้งทอดได้อยู่บ่ ทอดก็ได้ค่ะเขียดแทน ร้านนี้นะครับขายแต่ของเหลาอย่างละอันสองอัน มันบ่แซ่ว มุก ปลา ผักติ๋วโอ้ยแต่ละอย่างนี่หามานี่บ่ได้อยู่น้ำกันจักเม็ดเลย แต่ละทีบแต่ละแดนเท่าจีได้พร้อมๆกันหวดไม่กวดแข็งกวดอ่อนมีนะครับร้านนี้นะครับขายบักหอยยังแม่ หอยจู จูบแห้งบ่หอยจูบไข่มดแดงฝาบักแข้งบักเครือหอยนี่ต้องใช้ไปงุ่มมา ไปงม เอามันคือมีทั้งหอยงุ่มหอยขัวโอ้แตกต่างอยู่เด้อครับตัวนี้งุ่มตัวนี้ขัวต่างกันนิดนึงนะแม่เนาะมันมีขี้ดินกับบ่มีร้านยายเฮาข้าวโพดหอยบักทั่วไข่ฝามะละขมยอดบักเอาสู่เอาผู้ใดบ่ทันดังเด้อทั้งพี่ผู้ใดดังอยากดังซ่านี่ซื้อไปสายดังเอานี่ไปบ่ดังบ่ได้นี่ก็เศร้าโลดนะครับดังแน่นอนขี่กระบองปลาดุกแข็งนะครับ ปลาแข็ง ยังบุโคลอเคเลียอยู่พี่ กระแตค่ะ กระแตนะครับกับนกอีหยังบุ ลูกเขาจ้ะ บ่ฮู้ดอกบ่แม่นของเฮา เห็นลง หอยยังเหลือหลายเด้อนะครับหอยเลีย เรียวยังเยอะหลาย ผู้ใดมากินหอยบำรุงหอยกินน้อยบำรุงน้อยกินมากบำรุงมากคือเก่าเด้อครับ4แยกสายสูบสายสีเลือกเอารสชาติใดรางวัลที่1ก็มีนะครับทั้งที่กำลังอายแข่งกันนี่แหละครับบรรยากาศตลาดชุมชนของอยู่ของกินวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ สินค้าหลากหลายเด้อนะครับ อาหารพื้นบ้านนี่มาหลายแห้งพี่น้องมีโอกาสก็แวะมาหาย่างได้นะครับเสาร์เด้อเฉพาะย่ำเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์ทุกเสาร์นะครับปักหมุดตลาดนัดโคกระบือห้วยฝ่ายพัฒนาหรือพี่น้องสิปักหมุดวัดห้วยฝ่ายพัฒนาก็ได้คือกันนะครับ ส่วนด้านในเป็นตลาดงัวนะครับขายเป็นโตทั้งหมดครับขาคนบ่ขายทับกับไปอีกก็เป็นตลาดควายนะครับเลยกับไปหันก็เป็นปลาขี่นะครับนี่เท่านั้นร้านมันนะครับมันข้าวโพดครับทั้งพี่มาเต็มเลยสาวขายมากลูกสาวเหรอน้องอรไทยมาขายคือเก่าเด้อนะครับมันเมิ่นดีครับ